สวัสดีตอนเช้านะครับชาวเพจแล้วก็ผู้ติดตามนะครับนี่ถ่ายจากท่าเรือกุนตุ้งกูนะครับวันนี้วันที่14พฤศจิกายนนะครับอากาศอาจจะมีฝนบ้างนะครับเมฆครึมๆหน่อยแต่ว่าไม่มีผลกับการเที่ยวทะเลนะครับคลื่นลมปกตินะครับใครจะมาเที่ยวทะเลติดต่อผมได้นะครับ0854724430นะครับเรือเราพร้อมอยู่นะครับคิงทราเวลครับพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านขอบคุณครับ